ตัวเลือกสำคัญที่ตาตึงและกลุ่มหัวใจผู้เล่นมากมายที่ซึ่งเป็นตัวเลือกสุดท้ายที่เปลี่ยนชะตากรรมของโคอี้ไปตลอดกาลด้วยการสละชีวิตของตัวเองหรือการสละเมืองอาคาเดเบจากเกม Life is Strange ภาคแรกจะส่งผลแตกต่างอย่างไรกับการกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งในเกมภาค Reunion สวัสดีครับในคลิปนี้ผมจะมาเปรียบเทียบความแตกต่างที่เกิดขึ้นในเกม Life is Strange Reunion จากตัวเลือกในตอนจบของเกมภาคแรกระหว่างโคอี้ที่รอดจากอาคาเดเบซึ่งแลกมาด้วยเมืองที่พังพินาศกับตัวเลือกที่โคอี้ต้องตายแต่ตัวเมืองยังคงอยู่ดีนอกจากนี้ในคลิปนี้ยังมีส่วนของการวิเคราะห์ตัวตนของโคอี้ว่าเธอเป็นโคอี้คนไหนจากจักรวาลไหนกันแน่ครับซึ่งคลิปนี้เป็นการวิเคราะห์ต่อจากคลิปวิเคราะห์เทรลเลอร์สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปดังกล่าวสามารถกดปุ่มตัวไอขวาบนได้เลยครับในคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของ Life is Strange Reunion ท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้เล่นหรือทราบในเรื่องดังกล่าวสามารถปิดคลิปนี้ไปก่อนได้ครับซึ่งไม่ว่าผู้เล่นจะได้ฉากจบไหนในเกมภาคแรกในเกมภาคนี้ทั้งตัวของโคอี้และเมืองอาคาเดเบจะยังอยู่ดีทั้งคู่ครับแต่ส่งผลที่แตกต่างไปในเหตุการณ์ที่สำคัญและบทสนทนาที่เกิดขึ้นภายในเกมเท่านั้นครับซึ่งผมขออนุญาตข้ามบทสนทนาเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้ส่งผลใหญ่หรือน่าสนใจนะครับเพื่อสะดวกต่อการรับชมผมจะจัดให้จักรวาลที่ผู้เล่นสละชีวิตโคอี้ขึ้นเป็นแท็กสีแดงนะครับส่วนจักรวาลที่โคอี้รอดขึ้นเป็นแท็กสีเขียวนะครับเรื่องแรกที่เห็นได้ชัดสุดก็คือการรับรู้ตัวตนของแม็กต่อตัวของโคอี้เองนะครับในจักรวาลที่โคอี้ตายแม็กจะไม่รู้ว่าโคอี้กลับมามีชีวิตจากการรวมจักรวาลของภาคดับเบิลเอ็กโคเชอร์ครับทำให้เธอเนี่ยไม่มีคอนแทคในมือถือและเข้าใจว่าข้อความที่โคอี้ส่งมาเนี่ยเป็นสแปมทำให้ตัวเธอเนี่ยไม่ได้ตอบกลับไป I never figured out who this was, but it's nice that somebody cared. กับกันครับในจักรวาลที่โคอี้รอดแม็กจะมีคอนแทคของโคอี้ตั้งแต่แรกแต่ก็เลือกที่จะไม่ตอบข้อความอยู่ดีเป็นเพราะว่าแม็กไม่รู้ว่าเธอควรตอบโคอี้ยังไงดีหลังจากที่ไม่ได้ติดต่อกันมานานมากๆ I never responded to this. I should. Once I somehow figure out what to say. เหตุการณ์ต่อมาที่เห็นความแตกต่างได้ชัดเจนก็คือตอนที่แม็กได้กลับมาเจอกับโคอี้ครั้งแรกครับเพลงที่โคอี้เปิดมากับรถจะเป็น Spanish Sahara กับจักรวาลที่โคอี้ตายและเปียโนไฟกับจักรวาลที่โคอี้รอดนอกจากนี้ครับแม็กจะยังตกใจกับตัวตนของโคอี้มากกว่าในจักรวาลที่โคอี้ตายHey Max, heard you were in trouble. This is impossible. Lots to discuss. Right now, I think we should run. Let's go, Max! Hey Max, heard you were in trouble. How are you here? Lots to discuss. Right now, I think we should run. Chloe. Let's go, Max!
ในฉากที่ทั้งคู่จะได้คุยกันหลังจากที่ทั้งคู่ไม่ได้เจอกันมานานนะครับและเหตุผลที่โคอี้มาตามหาแม็กในตกเกมภาคนี้นะครับคือเธอได้เห็นนิมิตกับความทรงจำที่ไม่ควรจะมีซึ่งในจักรวาลที่โคอี้รอดเธอจะเล่าว่าเธอเห็นตัวเมืองอาคาเดเบเนี่ยโดนพายุถล่มและแม็กเป็นคนยืนยันเองว่าอาคาเดเบเหลือแต่ซากนั่นทำให้ตัวของโคอี้เนี่ยเป็นฝ่ายยืนยันสวนกลับนะครับว่าเมืองและจอยส์ยังอยู่และทำให้แม็กเนี่ยต้องตกตะลึงกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นของการรวมจักรวาลหลังจากนั้นทั้งสองคนจะได้มาคุยกันต่อเรื่องที่ว่าทำไมโคอี้ถึงเขียนจดหมายบอกเลิกแม็กเมื่อหลายปีก่อนที่จะมีคนมาขัดจังหวะครับ How long has it been? A year? A decade? I'm not really sure anymore. It is so incredibly good to see you, Chloe. Don't get excited. I come bearing baggage. And before you say anything, I know I should have called first. I just figured I'd know what the fuck to say when I was looking at you. Okay. The floor is yours. Lately, I keep getting these, I don't know, visions. It's been happening for a minute, but they're getting worse. It seemed like maybe some time fuckery took place, so I figured I'd come ask the time fucker herself. What kind of visions? I have memories of things that never happened. I have dreams that really don't feel like dreams. And lately, I keep seeing this dark-haired woman who just so happens to be on your photo wall. Who's Safi? Safi was my friend. Last year, she went through a hard time, did a lot of damage, and left the school. But did she graffiti the girls' bathroom on her way out? Not that it's a competition or anything. And who's the friend on your dresser? Your second friend named Safi? This is gonna sound crazy, but it's the same person. Safi can shapeshift. So this place is what? Like some freaky power academy? No, not at all. It's a coincidence, as far as I know. God, never a dull fucking moment with you. Any idea why your friend is in my dreamscape? Or is that a coincidence too? I'm not sure. What else do you see in your visions besides her? I see a storm destroying Arcadia Bay. And my mom's grave. I know the town is fine and my mom's alive, but it feels so... What do you mean? Chloe, the town was destroyed. Over a decade ago. So you must be the real crazy one then, because I just drove through Arcadia Bay a month ago. Had lunch with my mom at the Two Whales. I don't know what's happening, but there definitely was a storm. And I'm so sorry, but your mom didn't make it. Okay, it's pretty messed up for you to make me prove something like this, but voila. A selfie for my mom's gram. Stardate, 1 month ago. Joyce is alive? In the town? It's right where we left it. So, those horrible visions, those are what? Your memories? Yes, of what actually happened. Or at least
what happened to me, or you with me, or what I thought you. Oh, shit. How do we have two separate realities? And how is Arcadia Bay back? I spent 3,000 miles of tire because I thought you might have those answers. I don't yet. Right now, I just can't believe how incredible this is. Let's back up. When did the visions start? Was it just before Christmas? How did you know that? Because last December, my friend Sophie lost control of her powers. She had sort of a mental breakdown. Breakdown? As in, she broke the foundations of space and time? Well, she had help. For a while, there were two separate realities. One where Sophie was alive, one where she was dead. I managed to merge them back together. But maybe I merged more than that? It's only a theory. We should talk to my friend Moses. He's been studying my powers. He'll want to hear about your visions. You're talking like you want me to stick around. I do. Of course I do. I guess that's a relief. We haven't talked in a while, so I didn't know how you'd respond to the human wrecking ball showing up at your door. Honestly, I've been building this moment up in my head for so long. I wasn't sure how I'd respond either. I feel like everything between us just got so Deeply and thoroughly fucked? I was going to say complicated. Seemed like we argued for a solid month over the stupidest stuff. At the time, it felt like life and death. Now I barely remember most of it. I do. But that's my curse. The steel trap for traumatic bullshit. I can describe the motel room in detail. I can recite your letter word for word. But for the life of me, I couldn't tell you why. Why did we actually break up? I know my reality might not be fully real, but even in what I remember, there was so much baggage. The storm, Jefferson, Rachel. I could never get past the idea that you blamed me for the storm. I never. I know, I do. I think part of me wanted you to. Like, my guilt didn't think I deserved to be happy. It wasn't one thing. I was getting into the music scene, you were catching on as an artist. Late night mosh pits, early morning photo shoots, cheap whiskey, wine and cheese. It just started to break. I always felt like I was letting you down. You finally found something you loved, and I couldn't keep up. I know you weren't rewinding when we were together.
but it still felt like your powers hung over everything. Like an 800-pound, time-bending gorilla. I hated my powers back then. They made me feel inhuman. It took me years to figure out that they were still a part of me, even when I ignored them. At this point, does any of it matter? Are we even the same people we were then? I don't know. I think that's what always terrified me. What if the us who made that promise to each other isn't us anymore? Is the promise still real? Professor Caulfield, it's security. กลับกันครับในจักรวาลที่โคอีตายเธอเล่าว่าเธอเห็นตัวเองเนี่ยตายในห้องน้ำแบ็กเวลซึ่งคราวนี้เป็นแม็กที่เป็นฝ่ายยืนยันให้กับโคอีและทำให้ตัวของโคอีเนี่ยเป็นฝ่ายที่ต้องตกใจและตกตะลึงว่าทำไมตัวเธอถึงยังมีตัวตนยืนอยู่ณจุดนี้ล่ะไม่ใช่ว่าเธอคนตายไปแล้วเหรอหลังจากนั้นครับทั้งสองคนจะได้มาคุยกันต่อเรื่องที่โคอีจะมีความทรงจำโมเมนต์ที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับแม็กหลังจากเหตุการณ์ในภาคแรกแต่แม็กไม่มีความทรงจำใดๆร่วมกันเพราะว่าความเป็นจริงของแม็กนั้นตัวของโคอีได้ตายไปแล้วครับก่อนที่จะมีคนมาคัดจังหวะเช่นกันครับ I'm not sure. What else do you see in your visions besides her? Me? Dying on the Blackwell bathroom floor. I know it's not real, but it feels so... And when I met your friend last night, she looked at me like she'd seen a ghost. I know you saved me, but I'm starting to wonder if maybe you didn't. Did I die? I saved you. Then, when the storm came, you asked me to go back and undo it. You saved Arcadia Bay when you died a decade ago. Max, did you do this? Did you beat the devil in a fiddle contest? This isn't funny. It's my death. I decide what's funny or not. Hold on. I remember everything that happened after that. We spent years on the road together. Didn't we? I spent years on the road, but I was alone. I know this is weird, but what if your memories are what would have happened if you lived? Or what did happen just to some other version of us? Talk to me. How are you feeling? I feel like my brain is discovering whole new ways to be insane. I might not be good company right now. I thought I'd never see you again. Be as crazy as you want. I'm not going anywhere. But what the hell happened? How am I here right now? Let's back up. When did the vision start? Was it just before Christmas? How did you know that? Because last December, my friend Sophie lost control of her powers. She had sort of a mental breakdown. Breakdown? As in,
she broke the foundations of space and time? Well, she had help. For a while, there were two separate realities. One where Sophie was alive, one where she was dead. I managed to merge them back together. But maybe I merged more than that? It's only a theory. We should talk to my friend Moses. He's been studying my powers. He'll want to hear about your visions. This is so strange. I have this brain full of memories of our time on the road together, but it's not even us. That's incredible. What was it like? We had a lot of good years together. Then, my memory's fuzzy, but you were depressed, guilty about Arcadia Bay. Can't imagine. Having one death on my conscience was bad enough. So wait, even the week we spent together in high school didn't happen. I was already dead. I guess not. Oh, this is great. My best friend abandons me, and I have a decade-long hallucination of a friend who didn't. That week, at the junkyard, on the train tracks, it was the best and worst week of my life. I'm so glad you remember it too. Yeah. But who the hell did it happen to? Not me. I feel so weird. There's so much I don't know, and half of what I do know isn't real. Well, maybe I can catch you up. I can tell you how reality worked for me, at least. What was the funeral like? Beautiful. Filled with people who loved you. You would have hated it. This is some Tom Sawyer shit. But without the sick drum solo. I'm sorry, Chloe. What can I do? Max, I don't need you to do anything. I'm not some problem for you to solve. Professor Caulfield, it's security. ซึ่งพอเอามุมมองของโคอี้มาเปรียบเทียบกันแล้วนะครับฝั่งจักรวาลที่โคอี้ตายเนี่ยจะมีความตึงเครียดกว่าฝั่งที่โคอี้ยังมีชีวิตอยู่เนื่องจากว่าตัวของโคอี้นะครับไม่ได้รับรู้เลยว่าตัวเองสมควรตายไปนานแล้วและไม่ได้มีความทรงจำร่วมกันกับแม็กเลยส่วนจักรวาลที่โคอี้รอดเนี่ยทั้งคู่จะมีความทรงจำร่วมกันมาก่อนอย่างการออกเดินทางโรดทริปไปด้วยกันนะครับแล้วก็การรับรู้ตัวตนที่ตัวเองต้องตายในห้องน้ำแต่แม็กได้ช่วยเธอเอาไว้จากเกมภาคแรกนั่นเองครับทำให้เราได้รู้ว่าข้อแตกต่างนอกจากการรับรู้ตัวตนของแม็กต่อโคอี้แล้วเนี่ยยังมีเรื่องของการรับรู้การตายของตัวเองของโคอี้อีกด้วยครับพอนำส่วนที่น่าสนใจมารวบรวมดูแล้วนะครับจะสามารถสรุปได้คร่าวๆว่าในด้านเนื้อเรื่องเนี่ยจักรวาลที่โคอี้ตาย make sense ต่อเนื้อเรื่องในเกมภาคนี้มากกว่าเนื่องจากแม็กไม่ได้รับรู้ถึงตัวตนของโคอี้ทำให้ตัวเธอเนี่ยสามารถโฟกัสกับเพลิงไหม้ที่ตัวเกมอยากเล่าได้ค่อนข้างดีและรวมถึงเหตุผลหรือผลลัพธ์ของการรวมจักรวาลบวกกับ existential crisis ที่เล่าภายในเกมได้ดีกว่าครับกับการเรื่องของความ fulfill ผมยกให้จักรวาลที่โคอี้รอด make sense กว่าบวกกับเรื่องกลับมาตามชื่อภาคของลิวเนี่ยนะครับเพราะว่าแม็กจะมีความทรงจำร่วมกับโคอี้และได้กลับมาเจอและรื้อฟื้นกันจริงๆโมเมนต์ที่ทั้งคู่ได้ใช้ร่วมกันผมดูต่อติดกันมากกว่าต่างจากจักรวาลที่โคอี้ตายที่แม็กและโคอี้เนี่ยได้อยู่ด้วยกันและมีความทรงจำร่วมกันก็จริงตามความทรงจำของโคอี้นะครับแต่ว่าแม็กดันไม่มีและคนที่โคอี้อยู่ด้วยน่ะดันไม่ใช่แม็กที่เราเล่นซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทำให้อาจจะต่อไม่ติดนั่นเองครับที่เหมือนเราได้เจอกับเพื่อนสนิทสมัยก่อนแบบไม่ได้คุยกันเลยตั้งแต่สมัยประถมหรืออะไรแบบนั้นครับบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราจะพูดคุยกับเขาว่ายังไงอะไรบ้างประมาณนั้นครับซึ่งจากทั้ง2จักรวาลนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการความ make sense ตามเนื้อเรื่องสมเหตุสมผลแล้วก็ความลื่นไหลมากกว่าเนี่ยผมแนะนำให้เป็นจักรวาลที่โคอี้ตายแต่ถ้าต้องการความ fulfill แล้วก็ความอิ่มเอมใจจากการเล่นระหว่างคู่แม็กกับโคอี้เนี่ย
ผมแนะนำว่าให้เป็นจักรวาลที่โคอี้รอดจะสมเหตุสมผลกว่าคำถามต่อมาที่ทิ้งเอาไว้ในตอนต้นคลิปนะครับคือโคอี้ในเกมภาค Reunion เนี่ยคือโคอี้คนไหนกันแน่จากความคิดเห็นของผมและก็การเจาะลึกลงไปตามหลักฐานที่มีในเกมภาคนี้เนี่ยสรุปได้ผ่านๆว่าไม่ว่าตัวเลือกไหนจากเกมภาคแรกเนี่ยทั้ง2โคอี้ในเกมภาคนี้นะครับคือคนเดียวกันและไม่ใช่โคอี้ที่มาจากเกมภาคแรกครับเหตุผลที่ผมคิดแบบนี้เพราะนอกจากว่าตัวของโคอี้ในเกมภาคนี้แล้วยังมีตัวละครอื่นๆครับที่มีการรับรู้ความเป็นจริงที่แตกต่างจากตัวของแม็กและที่ผู้เล่นรับรู้จากการเล่นหลายๆภาคนะครับเท่าที่ผู้เล่นรู้เนี่ยคือแม็กได้รวมจักรวาลที่ซาฟีมีชีวิตและตายเข้าด้วยกันแต่ดันส่งผลเหตุการณ์ถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยยาวไปถึงการรวมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของโคอี้ครับในความเป็นจริงที่เกิดขึ้นผ่านมุมมองของโคอี้ในเกมภาคนี้ครับจากเหตุการณ์ภาคที่1ก็คือพายุไม่เคยเกิดขึ้นที่อาคาเดเบแม็กและโคอี้เลยได้ใช้เวลาทั้งอาทิตย์ตามสืบเหตุการณ์ของเรเชลร่วมกับแม็กและได้ออกโรดทริปจากอาคาเดเบใช้ชีวิตและสร้างความทรงจำร่วมกันเมื่อไม่มีพายุทำให้โคอี้คนนี้ไม่ต้องยื่นข้อเสนอสละชีวิตตัวเองในตอนจบของภาคแรกและไม่ได้รับรู้ถึงการตายอีกหนของตัวเองในตอนจบซึ่งนั่นทำให้ตัวเลือกจากเกมภาคแรกเนี่ยส่งผลไม่ค่อยต่างกันในเกมภาคนี้ต่างกันแค่การรับรู้ตัวตนของแม็กและนิมิตที่แตกต่างกันของโคอี้เท่านั้นครับซึ่งบทบาทของโคอี้แตกต่างกับซาฟีที่รับรู้ตั้งแต่ภาคดับเบิลเอ็กโพเชอร์ว่ามีจักรวาลที่ตัวของซาฟีต้องตายและรับรู้มาก่อนว่าเธอควรตายไปนานแล้วนั่นเองครับเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยโคอี้ในเกมภาคนี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวโคอี้ที่ผู้เล่นได้รู้จักจากเกมภาคแรกแล้วก็ได้ครับเพราะว่าตัวของเด็กนายและ Square Enix เนี่ยอาจจะทำเพื่อเอาใจแฟนเกมและอาจจะปล่อยใจณจุดนี้ไปเลยหรือลืมคิดพล็อตเรื่องรองรับเอาไว้ก็ได้ครับสำหรับผมแล้วต่อให้โคอี้จะเป็นคนไหนก็ตามเนี่ยก็ยังเป็นโคอี้สำหรับแม็กเสมอครับแล้วในมุมมองของท่านผู้ชมนะครับคิดว่าโคอี้เป็นโคอี้ในจักรวาลไหนหรือชอบเนื้อเรื่องที่ดำเนินในเกมภาคนี้จากจักรวาลไหนมากกว่ากันสามารถคอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับซึ่งสำหรับผมแล้วผมชอบจักรวาลที่โคอี้รอดมากกว่าเพราะเป็นจักรวาลที่ผมเล่นเพย์ทูแรกและยังเป็นฉากจบในเกมภาคแรกที่ผมเล่นนะครับและผมก็ยังชอบโมเมนต์และความฟูลฟิลที่จักรวาลโคอี้รอดให้กับผู้เล่นเนี่ยได้มากกว่าถึงแม้ว่าผมจะมองว่าตัวของ True Ending จริงๆของตัวเกมภาคแรกเนี่ยคือจักรวาลที่โคอี้ต้องตายก็ตามเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วถ้าชอบคลิปแนวนี้ของผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ